สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำรถก่อสร้างนะคะแต่เป็นรถก่อสร้างสำหรับขนของไปรีไซเคิลนะคะอันนี้ก็เป็นรถดำนะคะเห็นไหมคะเขาจะมีป้ายรีไซเคิลอยู่คือของบ้านเราก็มันไม่มีรถแบบเนี้ยรถขนขยะก็ขนขยะอย่างเดียวแต่ของฝรั่งเขาก็จะมีรถขนอะไรต่างๆอย่างนี้เนาะเพื่อเอาไปรีไซเคิลเนาะอันนี้มีลานนะคะลานอยู่ข้างหน้าตัวนี้ก็เป็นรถโม่นะคะรถโม่ก็ป้ายก็เขียนว่า recycling garbage garbage ก็คือขยะนะคะก็คงจะเอาไว้ขนขยะปั่นขยะหรือเปล่าเราก็ไม่เคยเห็นนะว่าฝรั่งเขาใช้รถโม่ขนขยะยังไงอะนี่ก็เป็นรถขุดนะคะรถขุดรถตักก็คงจะขุดพวกขยะนะคะขุดคุยพวกกองขยะนี่ก็หมุนได้หมุนได้ค่ะอันนี้รู้สึกจะเป็นพลาสติกที่มันเกินมาอันนี้จะเป็นพลาสติกที่มันเกินมาเอาทิ้งนะคะก็เป็นรถบรรทุกนะคะลานหน้านะคะพวกนี้จะลานหน้าหมดเลยลานหน้าอันนี้ก็เป็นรถเก็บขยะค่ะเขาจะมีป้ายอันนี้โอเปเปอร์ก็คือคงขนพวกกระดาษเก่านะคะเป็นกรีนก๊าซบราวน์ก๊าซแก้วด้วยค่ะขวดแก้วสีเขียวขวดแก้วสีน้ำตาลแล้วก็ขวดแก้วสีขาวนะคะแล้วก็กระป๋องอันนี้เป็นรถขนขยะสำหรับเพื่อรีไซเคิลเลยนี่ก็ขยับได้เปิดได้